สวัสดีเพื่อนนพลักษ์ทุกท่านปีนี้สมาคมนพลักษ์ไทยผมและเพื่อนจะร่วมมือจัดงานอบรมในเดือนพฤษภาปีนี้หัวข้อใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความกังวลเราเลือกเรื่องนี้เพราะว่าเราอยู่ในยุคสมัยที่คนกังวลกันเยอะแยะไม่ว่าคนไทยคนอเมริกันคนไหนมีหลายๆเรื่องที่เราจะกังวลอยู่เป็นประจำความกังวลก็กินใจเรามากพอสมควรกินใจจนนอนไม่หลับหลายคนก็บ่นเรื่องนอนไม่หลับเพราะกังวลเรื่องนี้เรื่องนั้นหรือบางเวลาเพราะความกังวลการคิดของเราก็สับสนหรือทำอะไรก็สับสนเหมือนกันไม่รู้จะทำอะไรดีความกังวลทำให้ตัดสินใจและกระทำอย่างชัดเจนลำบากอยู่บางทีทำให้คิดไม่ออกเราก็โมโหเพราะกังวลกลัวเพราะกังวลแม้แต่อิจฉาริษยาเพราะกังวลสรุปว่าความกังวลมีอยู่ในทุกคนทุกชีวิตไม่ยกเว้นหลักใดๆและมีผลลัพธ์ต่อชีวิตมากพอสมควรและผลลัพธ์นั้นส่วนใหญ่คนเราก็ถือกันว่าเป็นทุกข์เป็นปัญหาจึงรู้สึกว่าน่าจะเป็นหัวข้อที่เหมาะกับการพิเคราะห์ศึกษาโดยศาสตร์นพลักษ์ตามรูปแบบของเราที่เรียนรู้นพลักษ์ที่นี้เราก็เริ่มต้นกับตัวเองให้เราพิจารณาว่าความกังวลของเราเองมีอยู่อย่างไรในตัวเรารู้สึกอย่างไรรู้สึกในใจรู้สึกในท้องรู้สึกในหัวรู้สึกอย่างไรกับที่ไหนอันนี้เป็นจุดหนึ่งและเมื่อมีความกังวลเราคิดอะไรอยู่มักคิดอะไรอยู่คงมีหลายๆเรื่องมีเรื่องอะไรบ้างที่เรากังวลอยู่แล้วเมื่อมีความรู้สึกกังวลคิดกังวลเรามักจะมีปฏิกิริยาที่ตอบสนองเราออกมาเป็นพฤติกรรมไม่ว่าพฤติกรรมทางปากพฤติกรรมทางการกระทำรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างเลยพอจะสรุปว่าความกังวลสามารถมีอิทธิพลมากในชีวิตเราจึงสมควรศึกษาชาวนพลักษ์เรานอกจากศึกษาในตัวเองโดยอาศัยความรู้เรื่องหลักที่ตนเองสังกัดอยู่เราก็มีโอกาสในการอบรมเช่นคราวนี้ที่จะเรียนรู้กับเพื่อนที่เป็นหลักอื่นๆซึ่งจะช่วยเราศึกษาและพิสูจน์เรื่องเช่น
ความกังวลในเราจะเหมือนกังวลในเพื่อนคนอื่นๆหลักอื่นๆจะเหมือนกันแค่ไหนหรือมันจะต่างกันมากแตกต่างกันอย่างไรคนที่ไม่รู้นพลักษณ์อาจจะคิดว่าคนอื่นเขากังวลเหมือนกับเราแต่เราจะฟังผู้อื่นถ่ายทอดความกังวลของเราเป็นอย่างไรเขาจะกังวลเรื่องราวอย่างไรจะเป็นเรื่องเดียวกันกับเราเรื่องที่ไม่เหมือนหรืออย่างไรแล้วก็ในคนแต่ละคนแต่ละหลักความกังวลจะนำไปสู่อะไรบ้างบางหลักอาจจะโมโหเพราะกังวลบางหลักอาจจะกลัวโดยความกังวลบางที่อิจฉาแม้แต่ภูมิใจก็น่าจะมีกังวลอย่างไรเป็นความสุขมีไหมบางคนบางลัทธิความกังวลของเราทำให้เขามีความสุขหรือภูมิใจหรือพอใจมีไหมอย่าพึงตัดสินขอให้มาแบ่งปันศึกษาด้วยกันเดือนพฤษภาก็นี่เป็นเรื่องราวระดับหนึ่งที่เราจะมีโอกาสศึกษาโดยแพนอลเราจะมีแพนอลหลักทุกหลักเพื่อศึกษาจากความรู้สึกความคิดและเรื่องราวของหลักแต่ละหลักไม่ใช่เดาเอาว่าคนนี้คนนั้นเขากังวลอย่างไรไม่เอาทฤษฎีไปทมทับเพื่อนแต่เราใช้วิธีที่เอ็นดูและเคารพเพื่อนให้คนแต่ละคนถ่ายทอดประสบการณ์ความกังวลเท่าที่เขาจับตามองเท่าที่เขารู้ตัวหวังว่าเราจะมีคนหลากหลายทั้งอายุทั้งเพศทั้งมืออาชีพวิชาชีพเป็นต้นหวังว่าจะได้พบกันอีกไม่นานสวัสดี